ก่อนเจ็บต้องรอวันนี้ไม่มีวันลับทุกถนนสว่างสวยทำกลางแสงสีสดใสยิ่งอ่อนโยนแต่สดใสฟ้าสีครามเปลี่ยนแบบแสงนีออนจงบอกของใจโยนตามไปกับทุกถนนสถานีต่อไปสยามมดแควร์หากคุณต้องการสัมผัสบรรยากาศสยามมดแควร์เชิญร่วมเดินทางกับเราและดื่มด่ำไปกับเสน่ห์ของถนนสายนี้ในวิดีโอ Next station Siam Square Step into the vibrant streets where colors, flavors and culture unfold. Take a walk through Bangkok Siam Square
ถ้าขอใครเรื่องแยมและเรื่องที่จะซื้อท่านมันไม่ใช่ค่าคือถ้าพูดจริงถ้าไม่ให้ค่าพูดเองค่าที่มีค่าแต่ว่าค่าคือได้ ซึ่งมันเป็นภาษาไทยที่เป็นที่คนที่ชอบดูดาวนะครับผมชอบดาราศาสตร์ด้วยชอบดูดาวเกี่ยวกับคนที่ชอบดูดาวเป็นที่รู้ใจได้มากก็ดีมากเลยจากนักเรียน ผู้เด็กชายชอบจับตาดูเจ้าชายอาลีไว้ให้ดี เข้ามา ที่จริงท่านเข้ามาเรียบร้อยแล้ว อย่าขยับ ที่ข้ากลับมาเพราะเจ้าออกไปไกล ได้ไง ตอนพิเศษนะ จริงแล้วข้าดีใจที่ท่านมา นั่นเหรอ ข้าพยายามหาคำมากกว่า แต่ไม่เจอในแผนที่พูดเลยสักอันชี้ให้ดูหน่อย ได้แน่นอน ราชาว่าไม่อยากผู้หมาผู้ชายเขาผู้ชาย ทำเวอร์ไปใช่ไหมที่โดนบันดาล ก็ไม่ควรเอาบ้างว่า ได้
ayo ketemu